สวัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบนะครับวันนี้มากับ New Balance Fuel Cell SC Trainer V3 นี่วิ่งไปครั้งเดียวนะกับคู่นี้แต่ก็อยากมาเล่าเพราะว่าอะไรเป็นรองเท้าที่มีเพื่อนๆถามมาเยอะมากนะครับกับเจ้านี่ว่าจะเลือกซื้อคู่นี้หรือSB2 จุดนะเจ้านี่เป็นรองเท้าซูเปอร์เทรนเนอร์นะฮะซูเปอร์เทรนเนอร์คือรุ่นที่แล้วเนี่ยรุ่นแรกเขาออกมารองเท้าหนา50เลยนะเป็นซูเปอร์เทรนเนอร์เต็มตัวจ๋าเลยรุ่นถัดมาเขาบอกว่าลดเหลือ40ซึ่งวัดจริงๆมันก็เกินอยู่นะครับแล้วมาที่รุ่น3นี้นะผมวัดแล้วคือถ้าตามสเปคเขาบอกว่าหนา40แต่ผมวัดแล้วมันเกินนะเกินแน่ๆเลยคือ40เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ละไม่ค่อยจะจำตัวเลขอะไรแม่นขนาดนั้นนะ SC Trainer มีคนถามเทียบกับรองเท้ากระแสตอนนี้1คู่และเทียบแม้กระทั่งกับ SC Elite V4 นะว่ามันคล้ายกันมากเลือกอะไรดีแล้วมันต่างกันยังไงใครเหมาะสมกับอะไรนะครับกับ SC Trainer V3 บ้างนะ SC Trainer V3 เนี่ยใช้โฟม P-Back นะผมคาดว่าเป็นโฟมผสมกับ EVA เช่นกันนะแต่ในอัตราส่วนเท่าไหร่รุ่นนี้ผมหาคำตอบให้ไม่ได้นะอย่างเช่น Rebel เนี่ยเขา Rebel V4 เนี่ยเขาออกมาบอกว่าประมาณ 10% นะเป็น P-Back อีก 90% เป็น EVA อะไรแบบนี้นะในส่วน SC Elite ก็ไม่มีใครบอกเช่นกันนะครับเจ้านี้ก็เช่นกันนะความนุ่มมากกว่า SC Elite ชัดเจนนะถ้าเทียบกับ Rebel ผมว่ามันนุ่มกว่านะ Rebel มีความนุ่มแล้วมันแน่นกว่านี้นิดนึงเวลาบีบตรงเนี้ยยิ่งบีบตรงเนี้ยแต่ Rebel ไม่มีร่องตรงนี้ให้บีบเนาะ Rebel มันตันบีบข้างๆเนี่ยก็รู้สึกว่า Rebel จะแน่นกว่านิดนึงโฟมมีความแบบเป็นยางกว่าถ้าเทียบกับนี้อนุมานว่าคู่นี้อาจจะ50 อะไรแบบนี้ก็ได้นะหรืออาจจะเป็น70-30หรือเปล่าอันนี้เราบอกไม่ได้จริงๆเราจะไม่โมเมนะครับความสูงของแผ่นนะอยู่แนวนี้นะหรือว่าเรียกว่าอยู่ใต้เท้าประมาณสักราวๆ2เซนติเมตรนั่นเองนะในจุดกดต่างกับ Elite ชัดเจนเลยที่สุดคือนี่ upper นะครับ upper อันนี้จะเป็น2ชั้นนะบุนุ่มมาก็จะบางคนอาจจะบอกว่าร้อนกว่าแต่ผมไม่รู้สึกร้อนนะการระบายอากาศผมว่ามันดีทีเดียวแหละเพราะว่าถึงมันจะบุนุ่มมาจริงๆแต่รูตรงเนี้ยมันทะลุนะครับให้ความสบายค่อนข้างมากนะรองเท้าอินโซมีรูนะมองเข้าไปอินโซมีรูนะเฉพาะด้านหน้าไม่ได้มีผลอะไรสำหรับผมนะผมไม่ได้ใส่ถุงเท้าหนามากแล้วก็ไม่ได้ใส่บางมากวิ่งได้สบายล็อกเท้าดีมากๆนะครับการสวมใส่สบายเชือกยาวพอเหมาะมัดรันเนอร์ลูปได้ง่ายนะฮะไม่ต้องใช้ความพยายามมากลิ้นหนากำลังพอดีนะครับไม่บางไม่หนาจนเกินไปช่วยลดแรงที่กดอยู่บนหลังเท้าได้นะถ้าเทียบกับElite ผมรู้สึกว่ามันมีความสบายในการสวมใส่มากกว่าชัดเจนนะตามชื่อเขาเลยคือเทรนเนอร์โฟมที่ต่างกันทำให้เวลาวิ่งเอาต้องเริ่มตั้งแต่เดินแล้วกันเดินเนี่ยรู้สึกสบายนุ่มกว่า Elite ชัดเจนนะ Elite จะแบบมันก็นุ่มนะแต่มันนุ่มแน่นๆหน่อยในขณะที่อันนี้มันจะมีอาการยุบเล็กๆนะไม่ได้ยุบเยอะแยะมากมายเวลาผมเหยียบเนี่ยผมเน้นให้ดูนะว่ามันประมาณนั้นแต่จริงๆรองเท้าเวลาเดินมันไม่ได้ยุบมากมายขนาดนั้นก็ต่างกับ Elite ตรงไหนก็คือความนุ่มใช่ไหมเราพอมันกดง่ายมันนุ่มกว่ามันยุบง่ายกว่าเนี่ยเวลาเดินมันจะยุบง่ายเวลาวิ่งมันก็จะยุบง่ายด้วยนะครับกดง่ายด้วยทีนี้ลองวิ่งไปกับคู่เนี้ยเป็นรองเท้าที่แบบว่าทำให้ผมเพลินมากๆนะวิ่งยาวไปได้
ไม่ได้จอดนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 7-8 กิโลโดยไม่ได้จอดเลยนะไม่ได้กินน้ำอะไรทั้งสิ้นกินน้ำช่วง2กิโลสุดท้ายนะแต่ช่วงแรกๆที่วิ่งคือวิ่งด้วยเพจประมาณเพจ easy ของผมนะตอนนี้ก็คือประมาณ640 630จนถึง600สบายมากๆนะครับแล้วมันก็ค่อยๆเร่งขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนพาเร่งนิดหน่อยบ้างอะไรบ้างนะรองเท้าเร่งได้สบายมากๆนะครับมีการตอบสนองที่ค่อนข้างเร็วชัดเจนนะรองเท้ามันจะยุบนิดนึงนะยุบง่ายกว่า Elite นิดนึงแล้วก็ส่งแรงคืนพอยุบแล้วไปเจอแผ่นมันก็จะหยุดนะแล้วมันก็ปึ้งดีดขึ้นส่งแรงคืนอารมณ์ไม่ได้เหมือนซูเปอร์บลัสซึ่งซูเปอร์บลัสก็จะเป็นแบบโฟมทั้งก้อนเลยแบบยุบทั้งก้อนแล้วก็เด้งขึ้นทั้งก้อนอันเนี้ยยุบหยุดแล้วดีดคืนนะดีดนะครับไม่ใช่เด้งคืนอย่างเดียวนะเด้งเนี่ยช่วงท้ายเด้งส่งมาหน้าค่อนข้างดีนะรองเท้าช่วงกลางแข็งนะครับแผ่นแข็งการที่แผ่นแข็งเนี่ยทำให้การ transition เท้าหรือการส่งเท้าไปด้านหน้าเนี่ยทำได้รวดเร็วนะรองเท้าเป็นรองเท้าดรอปน้อยแต่อย่างที่ผมบอกคือมันเชิดเยอะนะครับหัวทิ่มไปง่ายประกอบกับความนิ่มของโฟมมันก็ยุบมันก็จะยิ่งทิ่มง่ายไหลส่งง่ายไปอีกแล้วไหลพอทิ่มปุ๊บน้ำหนักเราถ่ายลงเนี่ยมันกดลงแผ่นง่ายมากๆนะไม่ต้องวิ่งเร็วเท่า Elite เนี่ยเป็นรองเท้าที่ก็มันเป็นรองเท้า Elite นะรองเท้าแข่งมันก็ต้องการกดนะที่แรงนิดนึงคือต้องเป็นเพจที่เร็วนิดนึงแต่ถามว่าวิ่งช้ามันEliteมันกระด้างไหมสำหรับน้ำหนักตัวผมเนี่ยผมก็แฮปปี้นะสำหรับ Elite 4ผมไม่ได้รู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่แข็งกระด้างแต่อย่างใดก็คือนุ่มนะครับติดแน่นนิดนะถ้าเทียบกับคู่นี้นะติดแน่นกว่าคู่นี้ชัดเจนนะแต่ไม่ได้เป็นรองเท้าที่นุ่มแน่นนะก็ยังเป็นรองเท้าที่นุ่มเด้งแฮปปี้อยู่สำหรับ Elite คู่นี้พอมันกดง่ายเด้งง่ายเวลาวิ่งมันก็สบายนะเพราะว่ามีคนช่วยยกเท้านั่นก็คือแผ่นคาร์บอน Energy Arc อันนี้นั่นเองเหยียบเด้งเนี่ยลองดูนะฮะปึ๊บเห็นไหมครับดูอาการรองเท้านะมันพร้อมจะไปเสมอยกยุบยกยุบยกเวลามันยุบปุ๊บมันก็จะยกขึ้นง่ายเราจะยกเท้าขึ้นง่ายนะการลงเท้าสบายฐานที่กว้างขวางพอๆกับ Elite นะไม่มีปัญหาไม่สร้างปัญหาอะไรเลยเป็นรองเท้าที่มั่นคงมากกลางเท้าไม่เลี้ยวมากนะครับใส่สบายเช่นเดียวกับ Elite สบายกว่า Elite ซะด้วยนะ Elite ว่าสบายแล้วไอ้นี่สบายกว่าอีกเหมาะสมกับการเป็นเทรนเนอร์วิ่งยาวๆโดยไม่บาดเจ็บมากนะปีกข้างเยอะนะอันนี้ก็ประคองเท้าให้เท้าอยู่บนรองเท้าไม่ไหลออกด้านข้างนะครับความบาดเจ็บน้อยความสบายเยอะนะโดยไม่ดันเท้านะไม่มีอาการดันเท้าแต่อย่างใดผมว่าเป็นรองเท้าที่คนเท้าล้มเท้าแบนสามารถใส่ได้ค่อนข้างสบายนะถ้าอยากจะใส่อยากจะฟีลกับอารมณ์ซุปเปอร์ชูรองเท้ามีแผ่นสามารถใช้รองเท้าคู่นี้ได้โดยไม่เดือดร้อนนะมนุษย์ธรรมดาผมพูดอยู่เสมอว่ามนุษย์ธรรมดาก็เช่นผมนั่นแหละไม่ได้วิ่งเร็วจ๋าอะไรแบบนี้อาจจะมีความสุขกับเจ้านี่มากกว่า SC Elite ก็ได้นะถ้าท่านไม่ได้เป็นคนติดว่าจะต้องซื้อรองเท้าตัวท็อปจะต้องใช้อัปเปอร์ที่บางจ๋าเลยอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนรังเกียจกับน้ำหนักที่เยอะน้ำหนักที่เยอะไม่ได้เป็นอะไรที่บอกท่านได้นะครับว่ารองเท้าคู่นั้นดีไม่ดีบางคู่น้ำหนักเยอะแต่ความว่องไวนะส่วนผสมของโฟมของแผ่นคาร์บอนมันทำให้รองเท้าเบาลงได้นะฮะโดยไม่มีเหตุผลรองเท้าคู่นี้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีความรู้สึกว่ามันหนักที่ด้านบนนะด้านล่างมันถ่วงน้อยถ้าเทียบกับรุ่น2เนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกได้ชัดเจนนะเพราะว่ายางมันน้อยลงนะถ้าเทียบกันแล้วรุ่น2เนี่ยยางมันเต็มกว่านี้อีกเต็มมากนะแล้วยางจะหนากว่านี้ลายฉลุน้อยกว่านี้นะก็คือรองเท้าจะถ่วงด้านล่างมากกว่าคู่นี้พอถ่วงด้านล่างเวลาเรายกเท้าเนี่ยความคล่องแคล่วมันก็จะน้อยกว่าแต่จริงๆเทรนเนอร์2ก็เป็นรองเท้าที่ผมชอบนะคือถึงมันจะถ่วงล่างเล็กน้อยแต่มันเวลาวิ่งมันก็ไม่ได้อุ้ยอ้ายจนเกินไปนะมีความนุ่มนวลนุ่มยุบหยุดเด้งคืนนะแต่พอมาเจอเจ้านี่ซึ่งโฟมผมคาดว่าเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะกับ
เทรนเนอร์2เนี่ยทำให้รองเท้ามันมีแรงคืนมากขึ้นทั้งจากโฟมนะแล้วก็แผ่นผมว่าแผ่นเขาปรับแผ่นที่ปรับมาใหม่เนี่ยมีความดีดเด้งง่ายขึ้นแล้วก็ส่งแรงขึ้นนะฮะวิ่งสนุกเลยทีเดียวการที่ผมวิ่งไปได้ยาวๆโดยไม่รู้สึกอะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้ว่ารองเท้าคู่นี้มันสบายนะครับเราไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกเรียกว่าอะไรไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่เรามีความอยากวิ่งอ่ะมันในเมื่อความล้ามันน้อยนะมันก็จะเราก็จะอยากวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะสามารถเก็บระยะได้ง่ายๆวันนั้นที่ลองเนี่ยลองไปจนถึงเพจ5ประมาณ540 530ถ้าจำไม่ผิดนะก็ไม่ได้มีปัญหาหลังวิ่งเสร็จรู้สึกมีความสบายไม่มีความล้านะครับไม่มีความเมื่อยเท้าหรือฝ่าเท้าเพราะว่ารองเท้ามันรับค่อนข้างเต็มนะมันกว้างเต็มแล้วก็ตรงนี้ไม่ได้เลี้ยวนะก็ทำให้เท้ามันซัพพอร์ตเท้าดีเลยทีเดียวนะครับวิ่งแล้วมีความสุขดีนะขาน่องไม่มีอาการปวดตึงก้นไม่มีนะครับวิ่งเสร็จแล้วลองสไตล์ดูก็ไม่มีอาการอะไรนะรองเท้าไปได้เร็วพอสมควรนะผมกดขึ้นไปได้ที่ประมาณ30หรือ305อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วอ่ะมันคุณจะเดินคุณจะวิ่งช้าๆนะวิ่งกลางๆวิ่งโซน2โซน3นะคือวิ่งโซน2เนี่ยจริงๆเราไหลไปได้ถึงโซน3โดยไม่ต้องคิดมากนะอย่าคิดมากถ้าเป็น3ต้นๆเนี่ยคุณวิ่งไปได้เลยไม่ใช่ว่าต้องจอดพักนะก็วิ่งต่อไปได้จะวิ่งเทมโปนะสำหรับมนุษย์ธรรมดาผมว่าก็เหลือเฟือนะวิ่ง5สำหรับผมนะตอนนี้เพจเทมโปก็คือเพจ5นะครับ51หรือว่า45อะไรประมาณนี้วิ่งได้สบายนะลองวิ่งแช่ดูอยู่ประมาณ 4-500 เมตรมันก็ตอบสนองดีไม่ได้หนักไม่ได้หน่วงอะไรเลยนะการเร่งอาจจะเป็นรองเท้าตัวอีลิตบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอัปเปอร์ให้ตัวได้มากกว่านิดหนึ่งละแล้วก็น้ำหนักเขาสุดท้ายก็คือน้ำหนักเขาเยอะกว่านิดนึงมันก็มีผลแค่ช่วงอัตราเร่งเฉยๆแต่ในการขึ้นความเร็วผมว่ามันไม่ได้รู้สึกหน่วงขนาดนั้นนะแค่เป็นการเร่งที่ช้ากว่าเฉยๆรองเท้าไม่ได้มีความถ่วงอะไรเป็นพิเศษนะครับก็วิ่งดีสนุกมากๆนะก็ถือว่าเป็นรองเท้าซูเปอร์เทรนเนอร์ที่วิ่งแล้วแฮปปี้มากๆคู่หนึ่งเลยทีเดียวนะก็ปีนี้สงครามรองเท้าซูเปอร์เทรนเนอร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันแน่ๆนะอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งยังไม่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงจะมาตีกับเจ้าหนี้ได้ไหมอารมณ์จะเป็นยังไงนะเห็นทางฝรั่งก็ชมกันมาหลายคนนะครับวิ่งเสร็จความร้อนไม่มีอาการร้อนเท้าไม่มีอาการเจ็บไม่มีนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ถุงเท้าบางจัดก็ได้นะครับต่างกับอีลิทชัดเจนอย่างหนึ่งคือสบายหลังเท้ากว่ากันนะด้วยความที่ลิ้นมันหนากว่านะไม่มีรู้สึกอาการรู้สึกถึงเชือกอีลิทยังมีอาการรู้สึกถึงเชือกบนหลังเท้าบ้างไม่ได้เจ็บไม่ได้รำคาญแต่ก็รู้สึกแต่คู่นี้คือแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยใส่วิ่งไปได้แบบมีความสุขมากๆนะต่อไปรองเท้าเป็ดแบบนี้ซึ่งทำได้หลายๆอย่างเดินวิ่งช้าวิ่งเร็ววิ่งกลางสำหรับคนทั่วไปเนี่ยผมว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อรองเท้าหลายๆคู่นะแต่ถ้าท่านตัดกิเลสไม่ได้สุดท้ายมันก็ต้องซื้ออยู่ดีนั่นแหละนะอีกอย่างหนึ่งผมเน้นไว้เสมอว่าอันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างนะมันเป็นเรื่องจริงๆคือรองเท้าไม่ควรใส่ต่อกันทุกวันนะครับยิ่งเป็นคนที่วิ่ง10กิโล15กิโล20กิโลทุกวันผมไม่เห็นด้วยกับการใส่ทุกวันนะสำหรับรองเท้าอย่างน้อยสุดคุณควรมี2คู่นะฮะใช้รุ่นนี้แล้วก็ใช้ซูเปอร์เทรนเนอร์อีกรุ่นหนึ่งสลับกันไปเพื่ออะไรเพื่อให้โฟมมันพักนะพอโฟมมันพักเนี่ยมันได้ฟูคืนเต็มที่1คือรองเท้าคุณทนขึ้นนะครับ2คือช่วยลดอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดจากการที่โฟมมันคืนตัวไม่ดีพอโฟมคืนตัวยังไม่เต็มที่เนี่ยแล้วเราเอามาวิ่งเนี่ยการรองรับมันน้อยลงนะบางคนบอกว่ามันไม่มีผลหรอกผมพูดเลยว่ามันมีผลมากนะรองเท้ายิ่งเราไปใช้มันจนโฟมมันเสื่อมเนี่ยการรับน้ำหนักมันแย่ลงนะครับแล้วจะเกิดอาการเจ็บ
ได้นะบางท่านบอกว่าเจ็บนู่นเจ็บนี่โดยไม่รู้เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะในการใช้รองเท้าเซาซีใช้รองเท้าไปถึง1,000 กิโล 2,000 กิโลอันนี้เราพูดกันตรงๆนะเพราะว่าผู้ผลิตส่วนมากจะบอกเสมอว่าให้ใช้รองเท้าแค่500-600 กิโลก็ควรเปลี่ยนคู่ใหม่ได้แล้วนะฮะเราตีซะว่าเต็มที่ก็ไม่ควรจะเกิน1,000 กิโลละกันหรือ800จริงๆควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะมันไม่คุ้มค่านะถ้าเทียบกันแล้วกับค่ารองเท้ากับค่ารักษาที่เราต้องมานั่งรักษาทีหลังเราเจ็บตัวแล้วมันเจ็บนานด้วยนะ performance ก็ตกลงชัดเจนโอเคน่าจะจบสำหรับ SC Trainer V3 นะสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะไปลองวิ่งยาวๆดูว่า1แผ่นมีผลกับฝ่าเท้าไหมแต่ที่ผมวิ่ง8 กิโลยังไม่ออกอาการเลยนะแล้วก็ดูซิว่าถ้าวิ่งยาวกว่านี้มันจะมีอาการจมไหมแบนไหมความสนุกจะหายไปไหมแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กด Follow นะเป็นกำลังใจกันแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบด้วยครับสวัสดีครับ